ทีมงานแต่ละคนครับตื่นกันมาตั้งแต่เช้านี่นะครับระหว่างที่เรารอการขึ้นเส้นทางอยากจะพร้อมมากมีดริฟกาแฟด้วยนะครับดริฟกาแฟนี่อันนี้ไม่มีอะไรมุกมาจานเจออะไรเตรียมไว้หมดทุกอย่างนี่ก็ทุกอย่างกินได้นี่เซเว่นเคลื่อนที่ครับมีเซเว่นเคลื่อนที่ด้วยโอ้ยเราเป็นตัวคนเดียวด้วยน้องวันนี้มีเซเว่นเคลื่อนที่นะพี่เขาเราไม่มีคนดูแลโอ้ดูครับเซเว่นเคลื่อนที่ของพี่เขานะนี่พร้อม24 ชั่วโมงเลยนี่เมื่อกี้ก็กินมาแล้วเอาอีกทีมงานพี่เขานะนี่ทีมงานพี่เขามีแต่ขาแรงนะวันนี้มีแต่ขาแรง100 โลทั้งนั้นยังไม่สว่างนะครับตอนนี้ตี 5:30นะครับกาแฟค่ะให้หนูเสิร์ฟเหรอมอร์นิ่งจ้าประเดิมเลยเหรอประเดิมรองเท้าเปียกเลยค่ะเปื่อยทั้งวันวันนี้พี่พิมไม่ถ่ายทอดวิชาก่อนย้อนแล้วจะถอดเอาถุงเท้าบีบน้ำก่อนนี้ที่เขาเป็นรถทัวร์น้องมอค่ะสวัสดีค่ะลุงเนินโอ้หมอกวิวสวยวิวสวยวิวสวยมากเลยเย้พี่สาวคนสวยหุ่นดีเนี่ยหุ่นดีเนี่ยความไม่โตค่ะกิโลที่9เดี๋ยวนะครับอีกนิดเดียวเดี๋ยวเรามาดูเอาว่าชมวิวที่สวยทะเลหมอกกันค่ะพี่บอยมีภาพตัวพี่บอยแล้วกับพี่บอยแล้วดาราพิเศษมาจากเกาหลีด้วยครับพี่จียอนแล้วเราจะรอพี่จียอนนะพี่จียอนมันขึ้นมาแล้วรับตัวมาไกลครับนั่งเครื่องมา3 วันดารามาแล้วครับพี่จียอนครับกำลังขึ้นมาแล้วลิ้นครับลิ้นกัดโอ้นี่ครับดาราขึ้นมาถึงแล้วขอสัมภาษณ์หน่อยครับพี่เป็นไงบ้างสาวบอกว่าเป็นขาแรงวันนี้เหรอคะชิลมากเลยค่ะชิลมากชิลมากเลยหอบเดี๋ยวเราจะลุยกันต่ออีกข้างหน้ายังมีครับ ข้างหน้า
ไม่ได้อะไรมากนะคะ ความเหนื่อยเป็นเหตุค่ะตอนนี้นะคะ บอกให้เครื่องมาลงบ่อหวีแต่เครื่องเดินไปลงที่สุวรรณภูมิ ไม่มาม่าไข่เดนมาม่าตรงนี้ ตีโค้ง180 องศาเรามากันถึงแล้วผมไม่พักเลยครับนี่ขาลงมากเลยไปแล้วไม่พักเลยครับนะครับเดินทางต่ออีกแล้วทำไมมีอีก2-3 คนใช่ไหมครับรักษาระยะห่างนะคะไปทำ这一次我真的睡着了。 วิเศษลมค่ะ
我真的睡着了。 แต่ละท่านรองเท้าตอนนี้ขายคู่5 บาทก็ไม่มีใครเอานะคะ เอาผ นะ ม คะ เอา ทุกท่านแล้วก็ตอนนี้พี่ก็เช็ค ข้าวของเขา พี่ก็เช็คอินเรียบร้อยนะคะตอนนี้นะคะ ครับ หลักฐานมีอยู่นะคะ แล้วเราได้สัมผัสบรรยากาศธรรม สนุก ชา ไหม ติ สนุกไหมคะพี่นี่เป็นครั้งแรกของพี่เขานะ ค คะ รั้งแรกครับครั้งแรก อ่า อาจจะเป็นครั้งสุดท้าย จำทางได้เหรอสวัสดีครับ สวัสดีครับ หมอกค่ะนี่เรามาเล่น เรามาวิ่งเรามาเล่นครับดูดิเนี่ย มาทำไมเนี่ยทางเนี้ยมาทำไมทางสบายไม่มา อันนี้ก็ได้ มีทางดี เรียบร้อยเดี๋ยวสิมีดีกว่าปะเดี๋ยวครับเอา มีทางดีไม่ค่อยเดินกัน 63อ่ะ เรามาทำอะไรกันคะ ครับนี่ที่โครงหักเลยนะเนี่ย มีทาง ทำอะไรกันอ่ะ มี กลัวบ้านหล่นกลัวบ้านออก นี่คือห้างหรือโบโมวีนะคะยินดีต้อนรับ นี่แหละค ส รับ มาชิกใหม่ใช่ไหมคะที่เราลงไปตั้งชื่อเองค่ะไม่เหยียบคนแรกเต็มเลยค่ะ กินลงนี่ก่อน น้องเหมียวเจ้าดำ เดี๋ยวเนี่ยพ่อลงจะดำต้องเลยไปว่าข้อ5 นาทีหรอกกับแมนยู กลับได้นะเดี๋ยวพี่กลับเลยนะคะอันนี้เขาเรียกตัวอะไรคะ พี่ดาบก็อื่นอย่าง แมงคาม อ๋ออันนี้เขาเรียกแมงคาม แมงกอก แต่ตัวใหญ่มากเลยอะเนาะ ยูระเบียโอ้ยน้องระเบียมวยเท่านั้น น้องหมาเพียบเลยค่ะ กระเจี๊ยบทั้งบุญผมอยากได้เข็มขัด ดูทุกคนดิ เ
这一次我真的睡着了。 เว ลงมาแล้วโหกิ่งแม่แล้วก็ถ่ายรูปลงมาแล้วโหกิ่งแม่ถ่ายรูป ดูสภาพพี่ยอนนะ สภาพของทุกคนสนุกมากค่ะ ดูสภาพพี่ดีนะรองเท้าดูรองเท้าแต่ละคน สภาพหรือเปล่าคะ ใช่ครับ 这一次我真的睡着了。